นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะคะกับการ reaction ซีรีส์เรื่องใหม่ฮะกับช่อง ATS Channel กับเรื่อง That Summer ครับผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมวันนี้ได้ไปดูรอบพรีเมียร์มาด้วยนะครับผมรอบ first EP ก็คือได้ฟังพี่โจ้นะครับผมเขาบรรยายเกี่ยวกับว่าผลงานเรื่องนี้ของเขาว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเรื่องนี้มันจะมีความโรแมนติกแค่ไหนมันจะมีส่วนเปอร์เซ็นต์ของความโรแมนติกความเซ็กซี่แค่ไหนเพราะว่าดีงานของพี่โจจะเซ็กซี่ถูกไหมฮะนั่นแหละฮะเขาบอกว่า That Summer เนี่ยมีความโรแมนติกอยู่นะประมาณ70 กว่าเปอร์เซ็นต์อีก30%เนี่ยคือความเซ็กซี่แบบคิ้วๆนะครับแล้วลองดูเหมือนกันว่าเซ็กซี่แบบคิ้วๆของเขาจะหมายความว่ายังไงแต่นั่นแหละฮะนี่คือเรื่องแรกนะครับผมที่วินนี่สตาร์รับบทหลักครับผมในเรื่องนี้นะนั่นคือ That Summer นั่นเองแล้วและตัวของสตาร์จะรับบทเป็นเจ้าชายดาวินนะครับผมแล้วตัวของวินนี่จะรับบทเป็นเด็กแบดบอยคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าลาวาเมื่อ2คนนี้มาเจอกันเมื่อเจ้าชายมาเกยหาดนะครับผมแล้วอีกคนนึงไปเจอเพราะเป็นเด็กติดเกาะ2คนนี้เจอกันความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรทุกคนอาจได้ดูเทรลเลอร์ไปแล้วแล้วพี่แฮมก็รีวิวเทรลเลอร์ตัวนี้ลงไปใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถติดตาม TikTok พี่แฮมได้ที่ Ham ATS Channel นะคะโอเควันนี้ EP 1ละคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอีกสักครั้งคิดว่าเรื่องนี้ดูไม่ยากเลยทุกคนสามารถติดตามได้นะครับผมทางช่องวัน31ทุกคืนวันศุกร์นะฮะและย้อนหลังนะครับผมทาง GMTV Official เลยก็คือทางเว็บไซต์ของ GMTV นั่นเองใน YouTube เลยนะฮะแอปแดงแอปนี้นี่เองก็ดูง่ายมากเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเข้าไปหาแพลตฟอร์มที่ไหนเลยและทุกคนดูจบแล้วสามารถจะมาดู reaction กับพี่แฮมต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาเพิ่มอรรถรสไปด้วยกันเหมือนมีเพื่อนนั่งดูไปด้วยกันโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันต่อแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นกับ EP 1 ดีกว่าครับมารู้จักเจ้าชายและเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นบนชายหาดและเกาะแห่งนี้ดีกว่ากับ That Summer ครับผมเจอเจ้าชายบนชายหาดครับผม EP ที่ 1ไปเลยคือเปิดเรื่องมาจะเกยหาดเลยเหรอดาวินก็เรียนจบแล้วอีกไม่เกิน3 เดือนเราว่าเราจะจัดพิธีมอบตำแหน่งรัชทายาทให้กับดาวินอย่างเป็นทางการ พระองค์ไม่คิดว่าจะเร็วไปหน่อยหรอครับ
บางทีอาจจะให้เจ้าชายเนี่ยมีความพร้อมมากกว่านี้ แต่ลูกคิดว่าลูกยังอยากเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้ พ่อคุณก็พูดถูกว่าเรายังไม่พร้อม เราก็แค่อยากไปเที่ยวโดยไม่มีผู้ติดตาม ได้ใช้ชีวิตอิสระ ในที่ที่เราได้เป็นคนอื่น ที่เราไม่ต้องเป็นเจ้าชาย แต่น้องคงบอกท่านพ่อกับท่านแม่ไม่ได้หรอก ท่านคงไม่อยากได้รัชทายาทที่ไม่ต้องตามธรรมเนียม ใครไม่ยอมรับ แต่เราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนนะ คุณเก็บความลับได้ไหมวิกเตอร์ เราโตมาด้วยกันนะดาวิน ไว้ใจผมได้ ก็คือดาวินเป็นเกย์อยู่แล้ว แล้วพ่อแม่ก็อาจจะไม่ยอมรับ เป็นเจ้าชายที่ชอบผู้ชาย เป็นเจ้าชายที่ชอบผู้ชาย น้องนะดาวิน ไม่ว่าน้องจะเป็นอะไร โอ้ เรา ย จะหนีไปเที่ยวเมืองไทย คุณโอเคไหม ตื่นมาก็เจอคนหล่อ กรุงเทพมหานครประเทศไทย ประเทศอารันทา ดาวิน เคนยา นี่น้องจะไปไหนอะแล้วทำไมสะพายกระเป๋าไปด้วยดึกดื่นแบบเนี้ย เฮ้ยเติมมา ไม่เอา เอาเลย กินเหล้าเดี๋ยวเหรอ ตามใจ แต่ถ้าเปลี่ยนใจอ่ะ ก็ตามมาได้นะ ไปเว้ย อ้าว มันเปิดตัวละครมาง่ายนะว่าตัวละครก็ชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะง่ายๆ นี่ กันเลย ดาวิน เดี๋ยวก่อน ดาวินแล้วเราจะพาพี่ไปไหนเนี่ย แต่เพื่อนชวนไปเล่นยาด้วย ดาวิ เคน น ยาเร็ว เดี๋ยวก่อนดาวินดาวิน เล่นอะไรอยู่รีบบอกพี่มาเลยนะ น้องจะไปเมืองไทยกับวิกเตอร์ ไปทำไม แล้วทำไมต้องหนีไปแบบนี้ด้วยอะ น้องแค่อยากไปใช้ชีวิตของน้องอะตอนที่น้องจะไม่มีโอกาส แล้วทำไมไม่บอกท่านพ่อกับท่านแม่ จะได้ท่านจัดการให้ พี่ยันย่าก็รู้อะว่าน้องไม่มีทางจะได้ไปในแบบที่น้องต้องการหรอก คงจะมีคนตามไปเซอร์วิสอีกเป็นขบวนอะ แต่พี่ให้น้องไปไม่ได้หรอกนะ มันอันตรายเกินไปอ่ะ ไปเร็วเข้าบ้านได้แล้ว น้องขอร้องนะพี่ยันย่า น้องขอเวลาแค่เดือนเดียว แล้วน้องจะกลับมาทำหน้าที่รัชทายาทตามที่ท่านพ่อต้องการ นะ งั้นน้องต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ แล้วก็คอยรายงานพี่ตลอดเวลาด้วย ยังไงก็เรียกกลับมาเป็นเจ้าชายของอารันทานะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว มาพี่ดูแลตัวเองให้ดีด้วย อืม เป็นห่วงมากนะรู้ไหมรีบไปได้แล้ว เจ้าหญิงอัญญา มีอะไรหรือเปล่า พอดีผมได้ยินเสียงโทรศัพท์จากตรงเนี้ยครับ อ๋อ พอดีเราออกมาคุยโทรศัพท์น่ะ อากาศคืนนี้ดี หน้าหนาวมาถึงไว ครับดวงจันทร์ก็สวยนะครับ ฉันงงมากก็จะคุยกันได้นานขนาดนี้เนี่ย เราอยากเข้านอนแล้ว เดินไปส่งหน่อยสิ โจรขึ้นวังได้แล้ว ได้ครับ ด
นึกว่าจะไม่กล้ามาซะแล้ว คนอย่างเราอะอยากทำอะไรต้องได้ท งั้นรีบขึ้นมาเลยก่อนมีคนมาเจอ แบดบอยสุด เฮ้ย อุ้ยอย่ามายุ่ง ก็บอกว่าไม่ชอบไง ไปหาคนอื่นปะ เอาแล้วมึงจะเล่นตัวอะไรนักวะ ก็บอกว่าอย่ามายุ่งไง เอ้าเฮ้ย เฮ้ย ถ้าผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ปล่อยเขาไปดีกว่า แล้วมึงเสือกอะไรด้วยอ่ะมึงเป็นผัวเขาเหรอ กูไม่ใช่ผัวเขา แต่ผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะ กลับบ้านไปชักว่าวไป ไอสัตว์นี่ปากดีเหรอ ๆ เกินนะต่อยแบบศอกเกินหมัดเขาเรียกว่าเกินหมัด มารับลูกชายค่ะ รถสักครู่ครับ ทำไมแกต้องสร้างปัญหาตลอดเลยฮะ แกประชดฉันเหรอ แล้วแต่แม่เลย ยังไงอ่ะ ผมก็เป็นตัวปัญหาอยู่แล้วนี่ ฉันจะส่งแกไปอยู่กับน้าแกที่ใต้สัก3 เดือนนะ ไม่ ทำไมต้องไปอ่ะ ก็แกโดนพักการเรียนไง คลิปแกที่โดนตำรวจจับมันว่อนเน็ตเลย และข่าวแกเนี่ย มันกระทบชื่อเสียงพ่อแกตอนเลือกตั้ง เขาไม่ใช่พ่อผม สุดท้ายอ่ะ ก็ห่วงกันแต่ตัวเองทั้งนั้นแหละ อาช่วยแกเต็มที่แล้วนะ แกก็ต้องช่วยอาด้วย มีเรื่องแบบเนี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องได้ยังไง ยังไงเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากให้ผมอยู่บ้านนี้อยู่แล้ว Happy New Family นะครับ โอเค เป็นเด็กมีปัญหาเพราะว่าพ่อแม่แต่งงานใหม่มีแบบเอ้ย ลุงก็อยากคืนให้นะ แต่พ่อมือขายให้ลุงแล้ว ผมเข้าใจครับลุง แต่ตอนนั้นน่ะ พ่อเขาน่าจะต้องใช้เงิน ผมแค่อยากจะมาดูว่ามันยังอยู่สภาพเดิมหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลย ลุงดูแลอย่างดี ก็รอให้มึงเมาคืนนั่นแหละทำไมมึงไม่ไปขอเงินแม่มึงกับพ่อเลี้ยงมาซื้อคืนไปล่ะเขารวยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ลุง เงินเขาส่วนเงินเขา ผมไม่เกี่ยว งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวลุงจะให้กุญแจมึงเก็บไว้เลย แล้วเดี๋ยวมึงทำงานเก็บเงินได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็มาเอารถไปเลย ซีเรียสนะลุง เออ มึงหาเงินมาให้ได้แล้วกันเถอะ กูรอคืนให้เจ้าของเดิมอยู่ เกาะบางสวรรค์ประเทศไทย เอ้าไปเที่ยวที่เดียวกัน นะสเก็กล่อใช่จะอ้วก คุณโอเคไหม เมาเรือดิ
คงงั้นมั้งอะเราไม่เคยขึ้นเรือครั้งแรก น่าจะเมา ถ้ารู้ว่าเมาอ่ะ กินยาแก้เมาดักไว้ก่อนดิ เอาของผมไปก็ได้ ไว้กินขากลับ เฮ้ยยาแก้เมา ไม่ได้ยาเสพติด เอ้า เฮ้ย อุ๊ยอ้วกฉันว่าอ้วกฉันว่าอ้วกฉันว่าอ้วกแน่นอน เจอกันครั้งแรกก็คืออ้วกใส่จ้ะ เราขอโทษ เสื้อคุณเปื้อนหมดเลยอะเดี๋ยวเรารับผิดชอบเองนะ คุณคิดเงินเท่าไหร่อะว่ามาเลย ไม่ต้อง แค่นี้เดี๋ยวเช็ดเอา แต่เรารับผิดชอบได้จริงๆ คุณคิดเท่าไหร่อะว่ามาเลย รวยมาจากไหนวะ ไม่เป็นไร ผมไม่ถือคนอ่อนแอ ทำไมต้องว่าเราอ่อนแอด้วย เราแค่เมาเรือเอง เออ ช่างมันเถอะเองช่วยใครก็ซวยชิบหายเลยกู เข้าหน้าเข้าตาหมด แม่ง โอ้ย มึงขัดเรือเสร็จยังไวตั้ม เสร็จแล้วนายหัว แล้วเรือหาปลารอบนี้เป็นไงวะ ได้มาเยอะเลย ได้มาอีกตัวด้วยเนี่ย น่าเพ่งมาก กูเอง ลาวา มึงจำกูไม่ได้เหรอ จำได้ไงอะเห็นน้าตั้งแต่ตอนเด็กๆน้าก็หนีมาอยู่เกาะ แม่มันโทรมาบอกกูแล้ว ให้ข่าวมึงตัวแรงเหรอวะ พอประมาณ กลิ่นอ้วกตัวแรง เหม็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เสื้อเพื่อนอ้วกเหรอ เรือแค่นี้เมาแล้วอ่อนว่ะ ไม่ได้อ้วก มีคนอ้วกใส่ แล้วมึงไม่เปลี่ยนเสื้อวะ หรือว่าชอบดมอ้วก หยอกนะ นี่ชื่อไอ้ตั้ม เดี๋ยวมันจะมาเทรนงานให้มึงอะ นั่นแหละ งานที่มึงต้องทำให้กูที่นี่ไง กูไม่ให้มึงอยู่สบายๆหรอกนะ ถึงมึงจะเป็นหลานกู แต่มึงก็ต้องทำงาน ได้เงินไหม เรื่องเงินมึงไม่ต้องห่วงหรอก มึงทำงานกูให้ดีก็พอ ไปได้ละ มึงยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ จ้ะ Welcome to ชีวิตเด็กเกาะ เดี๋ยวรับซัมเมอร์แน่ ปิดท้ายเลยนะ เรื่องนี้นะชื่อแดนซัมเมอร์จะถ่ายหน้าฝนแล้วพี่โจโจก็บอกว่าบนไว้เยอะมากให้ฝนไม่ตก เดี๋ยวเวลาทำมากินเว้ย สุดท้ายฝนมาตกกรุงเทพแทนจ้ะ ปิดท้าย 7 วันผ่านไปแล้วเร็วมากเตียงนอนก็เล็กมากนะต้องนอนกัน2 คนตาย ไอลาวาตื่น ตี 5แล้วตื่น โอ้ย โอ้ยนะอะไรเนี่ย ตี 5เวลานอนนะเว้ย เวลานอนที่บ้านมึง ที่นี่เขาออกเรือไปวางอวนกัน มึงไม่ต้องอาบน้ำนะ แค่ล้างหน้าแปรงฟันพอ กูจะรอข้างล่าง เออ ไอลาวาตื่น ต
ไอเราอะตื่นกูให้มึงมาจับปลาไม่ได้มาหลับในหัวยังไปโหกันหลานมันเลยมันยังไม่ชินมันต้องชินได้ละชีวิตมึงต้องอยู่แบบนี้ไปอีกหลายเดือน ตื่นแล้ว ในหัว โอ้ยนะทำอะไรเนี่ย มึงตื่นได้ยัง ถ้ามึงตื่นแล้วเก็บอวนอยู่มาอาทิตย์หนึ่งละ มึงทำเป็นได้ละตื่นแล้ว ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้แม่บ้านกูหนีตามผัวไปละ มึงช่วยซักผ้าให้กูไปก่อนแล้วกัน มึงแยกผ้าสีกับผ้าขาวด้วยนะ ผ้าสีตกกูหักเงิน เอาชิบหาย โอ้ย เฮ้ยไปทำลายข้าวของดีวะ นี่กูตื่นตั้งแต่ตี 5ทำงานยันถึงตอนเนี้ยไม่เห็นได้ชิวอย่างที่คิดเลย มึงทำใจไว้เถอะมึงอยู่กับนายหัวนะแม่งมีหนักขึ้นเรื่อยๆมึงไม่ได้ชิวหรอกแต่กูรู้เลยนะเว้ยว่าเด็กกรุงเทพมาติดเกาะอย่างมึงเนี่ยต้องการอะไร มีของดีปะล่ะ มึงถามถูกคนละเพื่อน มา เดี๋ยวพี่พาไปขึ้นสวรรค์เองเฮียดีสัส มึงอยากให้นายหัวเพชรเขารู้เรื่องกูนะเว้ยเขาเกลียดสัตว์ๆอ่ะกูเกือบโดนไล่ออกมาแล้ว มึงจะบอกเขาทำเพี้ยอะไรล่ะ มึงไม่บอกหรอกนะแล้วมึงอ่ะ อยู่กับน้าเพลงได้ไงวะ เรียนไม่จบหัวไม่ดี นายหัวเขาใจดีกูไม่มีอนาคตเลยสอนงานให้ ใจดีตรงไหนวะดุเหมือนแม่กูเลย เดี๋ยวก็ชินอย่างนี้อ่ะ แต่ฉันชอบความสัตว์สีจัดจ้านมากใส่แว่นส้มอย่าง พวกกูเนี่ยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเว้ย มึงจะไปอินฟลูเอนซ์ใครวะ อ้าวไอ้สัตว์โอ้โหดูสไตล์กูด้วยไอ้สัตว์แบนนะเว้ย แบดบอยเว้ย ไอ้เหี้อย่างน้อยเด็กแบนก็ตามกูอ่ะ ไอ้ดูถูกอ่ะ ไอ้มึงถ่ายทิกตอกให้กูเลยเฮียช่วงนี้แม่ง คนหนึ่งส้มคนหนึ่งเขียว ไม่ค่อมีคนดูเลยว่ะกูทำไงวะเฮียแก้ผ้าเต้นเลยไหมไอ้เฮีย จอย ไอ้เฮีย โอ้ เกือบแล้วมึงอ่ะ มาสตัดดูวอร์มก่อนนะ มึงไม่ต้องถึงขั้นแก้ผ้าหรอก มึงทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีคนดู ได้อ่ะ เอ้ย แม่มึงโทรมาว่ะ ไอสัตว์ขัดจังหวะชิบหายเฮียมีอะไรวะอะไรแม่ ไอ้ตั้มมึงอยู่ไหนเนี่ย ไหนมึงบอกจะมารับกูที่ตลาดไง โอเคแม่ เดี๋ยวรีบไปครับไอ้เฮียมึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะเฮียกูลืมว่ะกูต้องมารับแม่ที่ตลาดอ่ะ มึง ได้ รีบไปก่อนเดี๋ยวกูกลับมา ได้ มึงยังดูดคนเดียวหมดนะกูฝากไม่ได้ไหมเนี่ย กูตัวเดียวพอแล้ว เดี๋ยวกูเล่นน้ำรอ จริงนะไอ้ศาสตร์นี่กลับมาไม่เหลือไอ้เหี้ยไปแล้วนะ รองเท้า ไอ้ตั้ม เอาไอ้เหี้ยไปแล้วเพื่อนฝากด้วยนะ ฉากเจอเจ้าชายบนชายหาดละมาละคือการแบบว่าเกรดสีที่โจโจ้นะชอบแบบสีแบบดูแบบเหลืองๆส้มๆอมฟ้าแต่หูสีสดๆอะไรเงี้ยดูแบบเรโทรหน่อยๆ
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย EP หนึ่งอ้วกใส่พ่นน้ำใส่อะจะเอามีอะไรพ่นใส่อีกอะ ใครเป็นเฮียเลยวะ เฮ้ยเราช่วยหน่อยคนจมน้ำ ไอ้เฮียเร็วดิ ทำลงมาเร็วเดินสองสามช่วยด้วยครับคนจมน้ำตั้มช่วยยกหน่อย ไปเจอหมอใช่ไหม ช่วยด้วยครับคนจมน้ำครับ ดึงเอ้ยพี่ช่วยหน่อยดิดึงตัวหน่อยไปเลยพี่ เชี่ยมันจะรอดปะวะ ไม่รู้ว่าทำเต็มที่แล้วอ่ะ มันแม่งหนักอยู่นะเว้ยอ่ะหมอ คุณหมอหล่อมาก นี่ใช่สองคนที่พาคนไข้จมน้ำมาหรือเปล่าครับ ผมเป็นคนเจอครับ อันนี้ใช่หลานในหัวเพลงหรือเปล่าครับ ครับ อ๋อ หลานแฟน กูลืมแนะนำเลย นี่หมอวุฒิหมอสุดหล่อประจำเกาะ ดีดิส่วนนี้ลาวาหมอ ไอตีจากกรุงเทพหล่อเหมือนกัน แต่ไม่สู้ผม อาจารย์ แล้วนี่คนไข้เป็นไงบ้างครับหมอ พ้นขีดอันตรายแล้วครับ โชคดีนะที่ปฐมพยาบาลมาก่อนนะไม่งั้นไม่น่ารอดครับ เฮ้ย ให้เครดิตมาเลย โอ้ย หล่อเชียวนะ เท่ว่ะ เก่งมากเลยนะ เนี่ย ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาต้องขอบคุณลาวามากแน่เลยอะที่ช่วยชีวิตเขาไว้ แล้วก็ฉันคือกระแตนะ พยาบาลที่สวยที่สุดในเกาะนี้ จ้ะหมอวุฒิและก็แต่สวยและหล่อที่สุดใน ก็ต้อง เกาะ เกาะมีพยาบาลอยู่ 5 คน เป็นรุ่นแม่ไปแล้ว4จะไม่สวยสุดได้ไงจ๊ะ นี่ เก็บปากแกไว้กินแกงส้มของไอ้ตั้ม กินด้วยกันไหมล่ะ ไม่ แล้วนี่รู้ไหมครับว่าเขาเป็นใครอ่ะผมไม่ได้มีบัตรอะไรมาเลย น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวครับ ผมเจอเขาบนเรือเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่เขามีแผลถูกทำร้ายร่างกายที่ศีรษะมานะครับ คงต้องแจ้งตำรวจเพื่อตามหาญาติ อะไรเราก็ห่วงเขาตั้งแต่ EP หนึ่งเลยเหรอ เลยเหรอ เฮ้ย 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 คุณเป็นใครอ่ะเชี่ยมึงพากูมาไงวะ กูเป็นคนที่ช่วยมึงไว้ไง โกหก จะมาทำร้ายเราหรือเปล่า ทำร้ายอะไรมึงบ้าเปล่า หรือว่า จะมาขโมยของ กูจะเอาของมาคืนมึง กูอุตส่าห์ช่วย กูเฉย เฮ้ย มึงโอเคปะเนี่ย มึงเป็นไรอย่าทำไรเรา เฮ้ยอย่าทำไรเราอย่าขอให้หมอใจเย็นครับใจเย็นครับ หมออยู่นี่แล้วครับคนไข้ใจเย็นนะครับ หมออยู่นี่แล้วครับ เราแพงนะ อาการ ตา เบื้อง จิ้ ต้ ม นของ ลิ้ คน นไข้ แบบ เนี่ย ฉัน ก็ ดู คือส ท ม ร อง ง กระท ละ บกระเทือนเนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายมาครับและทำให้สูญเสียความทรงจำบางส่วนไป จากที่ผมตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ก็คือคนไข้จำตัวเองไม่ได้เลยว่าเคยเป็นใครทำอะไรมาแล้วมาจากที่ไหน หรือถ้าให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือ เหตุการณ์ที่คนไข้เจอมาเนี่ย อาจจะร้ายแรงจนทำให้สมองลบความทรงจำทุกอย่างไปครับ dissociative amnesia ใช่ไหมหมอ อ่ะจ้ะ ใช่ dissociative amnesia มึงรู้ได้ไง เอ้า ความรู้รอบตัวต้องมีบ้างนะ แล้วแบบนี้จะหายไหมหมอ หรือว่าจะจำได้เมื่อไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะคงต้องใช้เวลาต่อไป เบื้องต้นน่าจะต้องรักษาภายนอกกันไปก่อนนะ ส่วนเรื่องของจิตใจและความทรงจำเนี่ย น่าต้องใช้เวลาครับ เอาไงดีวะเนี่ย มาเกิดเรื่องแบบนี้ในที่ที่ไม่มีใครอยู่ดูแลเขา ขอบคุณหมอมากนะครับ อุ๊ย ที่โทรหาผม อุ๊ย
หลานรู้ไหมมีสังเกตไหม คงต้องให้เครดิตหลานในหัวนะที่ช่วยชีวิตเขาไว้อะ จับแข่งกันแปลกๆนะเอ๊ะสังเกตมีโซ่เราช่วยไหม เขาน่ารักนะสิช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วย ช่วยคนอื่นได้ขนาดเนี้ยช่วยตัวเองได้ละมั้งนาเพ็งให้เอาของมาให้ มีแอปเปิ้ลดาร์กช็อกโกแลต แปะกล้วย แล้วก็ปลา ของดีๆทั้งนั้นเลย กินเยอะๆ จะได้บำรุงสมอง เผื่อมึงจะจำได้บ้างว่ามึงเป็นใคร ของที่มันเกาะหายากและแพงมาก ขอบ นะ ใจนะ แต่ว่าเรายังไม่หิวอะ ไม่หิวเหรอ กินเอง เออ ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย คุณเอามาฝากเราไม่ใช่เหรอ มึงไม่กินเนี่ยแล้วมึงจำได้ป่าวว่ามึงอ้วกใส่กูบนเรือ แล้วคุณเห็นไหมว่าเรามากับใครอะ กูจะไปเห็นได้ไงอ่ะ ไม่ได้ดูหรอก เห็นมึงมาอ้วกอย่างเงี้ย เห็นแล้วสงสาร แล้วก็มานอนเกยตื้นเป็นเจ้าชายอีลิกอีก ชัยลิก ใครอะ มึงไม่รู้จักจริงเหรอ เจ้าชายอีลิกไง ลิตเติ้ลเมอร์เมดอ่ะ นางเงือกอ่ะ นางเงือก มึงเคยดูการ์ตูนไหมเนี่ย ดูการ์ตูนบ้างนะการ์ตูนเนี่ยมันเสริมสร้างจินตนาการ เด็กรุ่นนี้เคยดูลิตเติ้ลโมเมนเหรอ ถ้ามึงไม่ได้ฉลาดมึงถึงกูช่วยไว้นะ ป่าเนี้ยมึงกลายเป็นศพใต้ทะเลไปแล้ว แมนอีกสักหาก แปลกกลัวนะ สมองจะได้จำได้ใช่ไหมให้พี่แปลกกล้วย บำรุงสมองนะเว้ย จะคนเข้าใจผิดนะแปลกกล้วยลูกศรคือใบแปลกกล้วยลูกแปลกกล้วยนี่คือบำรุงอย่างอื่น รีบๆกินซะมึงจะได้จำได้ไวมึงเป็นใคร ก็ไม่ต้องมาเจอกันอีกนะ แค่เนี้ยกูซวยพอแล้ว อย่าลืมกินยาตามที่หมอสั่งนะครับ โอ้ยยะมันจีบไปถึง เที่ยงแล้วใช่ไหมครับหมอ อุ๊ยนึกว่าจะทำอะไรเอากินข้าว อร่อยไหมหมอ อร่อยมาก ป้อนหน่อยดิ โอ้ยตายเลยคู่นี้ หวานแฟนทุกคน ที่นี่โรงพยาบาลนะทำแบบนี้ได้ไง ผมล็อกข้ามประตูแล้ว ให้ทำมากกว่าป้อนข้าวยังได้เลย ไม่เอา แล้วผมคิดถึงหมอนี่ ตั้งแต่ไอระวามาอยู่บ้านอะเราก็ไม่เจอกันเลยนะ ต่อให้หลานไม่ได้มาอยู่ด้วยอะในหัวก็ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่ดี ในหัวระวังตัวจะตาย ก็ผมยังไม่พร้อมนี่ ชาวบ้านจะดินทากันนะไหนจะพ่อของหมออีก เป็นถึงผอโรงเรียน
ผมโดนยิงแน่ไม่ยุ่งกับลูกชายคนเดียวของเขา ทั้งหล่อแล้วก็ทั้งเก่ง หมอคะ ว่าไงกระแต มีคนไข้เหนียวจากโรงพยาบาลค่ะ คนไข้คนไหน เอา เกิดภาวะจำไม่ได้ นั่นไงในหัว จอด คุณ เฮ้ย คุณจะไปไหน ผมจะกลับบ้าน แล้วจำได้เหรอบ้านอยู่ไหน คุณชื่ออะไร ถ้าจำได้เดี๋ยวผมไปส่ง เฮ้ย คุณ ขึ้นรถหมอไปก่อน ถ้ายังให้เขาอยู่โรงพยาบาลต่อเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะพยายามหนีอีกนะ เรื่องของอาการภายนอกเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว แต่เรื่องของจิตใจและความทรงจำเนี่ยน่าจะหนัก ผ่านมา1 อาทิตย์แล้วยังไม่มีใครมาตามหาอีก น่าสงสารเขานะ แต่ผมว่าบางทีการที่เขาออกไปเจอโลกภายนอกเนี่ย ก็อาจจะดีก็ได้นะ ไปเจอสังคม ไปเจอผู้คน หรือไม่ก็เจออะไรบางอย่างที่ช่วยเขากลับมาจำได้ก็ได้อะแต่ก็ต้องมีคนคอยดูแลนะ ต้องไปหารายการอีเตอร์อีจันแล้วล่ะ แล้วมึงรู้ป่ะหุยเนี่ ช่วยตามหาให้หน่อยว่าเป็น กูเป็นลูกน้อง ใครมาจากไหน อยากกลับกรุงเทพว่ะ กูระเบื่อไอ้นี่เต็มทีละ อยากกลับก็กลับมาดิวะ มึงมาอยู่บ้านกูก็ได้ อ้าวมึงพูดเองนะ กูไปจริงเว้ย มาเลยเพื่อน เพื่อนคนเดียวอ่ะ กูเลี้ยงได้อยู่แล้ว ได้เจอกันครับถ้างั้น มาได้ไงเนี่ยน้าจะให้ผมดูแลมันเนี่ยนะ ก็ให้มันอยู่ไปก่อนจนกว่าตำรวจจะหาญาติ น่า เจ เอ็น อ ดูมาก หรือเพื่อมันจำอะไรได้ขึ้นมา มึงก็อยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อย ดูดิหน้าตาน่าเอ็นดูไหม ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนรู้จัก แล้วถ้าไม่มีคนมาตามหามันน่ะเราไม่ได้ต้องดูแลมันไปตลอดเหรอ มึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอ คนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไป มึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้าง อย่านึกถึงแต่ตัวเอง ช่วยก็ต้องช่วยถึงที่สุดดิวะ ว่าพ่อแม่ ถ้านาจะให้ผมดูแลมันน่ะ เพิ่มเงินเดือนให้ผมด้วยจ็อบพิเศษ กูเหลือเชื่อมึงจริงๆเลย เออ เดี๋ยวกูให้มึงเพิ่ม มึงดูแลมันให้ดีนะ หมอวุฒิเขาฝากมา พาไปดูห้องนอนห้องน้ำอะไรก่อนไปค่อยคุยกันว่าไงต่อ หน้าตาแบบ เอ้า นั่งทำหน้าเป็นหมางุ่งกันได้ ตามมาดิ แต่แบบน้องน้อยมากอะ ห้องนอนอยู่คนละที่กับรีสอร์ทนาเพ้งเขาพักที่รีสอร์ท ส่วนเนี่ย ห้องกู เอ้าเย็นบื้อทำอะไรอยู่ล่ะ เข้ามาสิ ห้องเล็กแค่เนี้ย อยู่2 คนอึดอัดตายห่าเลย แล้วนี่มึงไม่มีอะไรมาเลยเหรอ เราไม่มีหรอก เรามีแค่เสื้อผ้าชุดเดียวที่ใส่อยู่นี่แหละ งั้นใส่ของกูไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูพาไปซื้อ เดี๋ยวกูจะเอาฟูกมาปูนอนให้นะ มึงนอนข้างล่าง
กูจะนอนบนเตียง ก็ขอนอนบนเตียงไม่ได้เหรอ ไม่ได้ นอน2 คนน่ะมันอึดอัด กูจะแบ่งอาณาเขตห้องนะ ก็คือมึงนอนข้างล่างฉันนอนข้างบนไง กูอยู่ฝั่งขวา ห้ามข้ามเขตกัน ห้ามวางของมัวสั่ว อาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมลงกินข้าว แต่กูอาบก่อนนะ อยู่ที่เนี่ย มึงต้องฟังคำสั่งกู อย่าต่อต้านเข้าใจปะ อะโดนสั่งมาฉันก็สั่งเธอต่อกูจะทอดปะใส่เกงเลยไม่เป็นอีก ก็เราไม่เคยใส่นี่ มึงก็ผูกให้มันแน่นๆเนี่ยไม่หลุดหรอก ผูกยังไงล่ะเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วเนี่ย อุ้ย จับผ้าขนหนูให้กูหน่อย อะไรนะ จับผ้าขนหนูให้กูหน่อย หรือไงไม่อยากเห็นของกูเหรอ เปล่า เราไม่ได้อยากเห็นซะหน่อย มันจะเซ็กซี่แต่ตอนใส่กางเกงเลไม่ได้ อุ้ย แค่เนี้ยจะไม่ยากอะไรวะ เอ้า ปล่อยดิ แล้วความดาวินคือลึกๆชอบผู้ชายด้วยไง ขอบคุณนะ ทำอะไรเป็นบ้าง แล้วนี่จะให้กูเรียกมึงว่าอะไรดีอ่ะ ไม่มีชื่อซะด้วย กูจะเรียกมึงว่า ไออ่อน ไม่ได้ เราไม่ใช่คนอ่อนแอ งั้นเอาเป็นน้องขึ้นซัด หรือว่าจะเป็น ขึ้นซัด น้องฟ้าลั่น หรือว่าจะเป็นน้องเกงเล ไม่เอาอ่ะ ชื่อไม่เห็นเหมาะกับเราเลย มึงไม่ให้หมอปลาตั้งชื่อให้ไหมล่ะ หมอปลา หมอปลา หมอปลาคือใครอ่ะ โอ้ยรู้อะไรบ้างวะเนี่ย นี่ คุณจะให้สัตวแพทย์มาตั้งชื่อให้เราเหรอ เราไม่เอาหรอก เอ้ยหนักใจว่ะ บอกอะไรก็ไม่รู้เรื่อง กูรู้ละ กูจะตั้งชื่อมึงว่า ว่าอะไร เวฟ ไอเวฟ พอได้ยินเสียงคลื่น เวฟ ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ล่ะ ก็ขึ้นสัตว์ให้มึงมาเจอกูไง เจอกูว่ะ ใช้ค เป็นไง ที่มาที่ไปมีความหมาย กูนี่มันอัจฉริยะ ก็ได้ เวฟ ก็เป็นชื่อที่เพราะดี แล้วมึงก็ไม่ต้องพูดสุภาพพูด คุณเราอะไรกับกูก็ได้นะ เรียกมึงกูก็ได้ กูไม่ถือ เราสะดวกแบบนี้มากกว่า พอดีเราไม่ใช่คนหยาบคาย ไฮโซจังไว้ศาสตร์ เวฟ เราชื่อเวฟ นี่มึงรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามึงอายุเท่าไหร่ ำมันลบไปหมดเลยเหรอความทรงจำอ่ะ โอ้โห แต่กูว่าน่าจะอายุพอๆกับเรานะดูหน้ามันเนี่ย คิดอะไรออกอะ ยิ้มหน่อย พี่นี่คุณถ่ายรูปเราทำไมอ่ะ เอาไปลงโซเชียลไงเผื่อมีคนรู้จักมึง แต่หน้าตามึงเนี่ยก็ดูดีมีฐานะนะพูดจาก็พอด้วย คุณชายนี่ค่ะ หรือว่า มันจะเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน ที่โดนลักพาตัว เรียกค่าไถ่
หรือมึงคือเจ้าชายที่มาจากดินแดน far far away ดินแดนอันไกลโพ้นไกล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 พอก่อนเดี๋ยวจะรันครบ8 โน้ต มึงเพอเจอร์ที่อะไรของมึงเนี่ยตั้ม โอ้ยสัตว์อย่าพูดเป็นเล่นนะ มันเป็นเจ้าชายจริงเนี่ย แจ็คพอตนะเว้ยแจ็คพอตเข้าใจป่ะแจ็คพอตอะทำดีมันไม่เถอะยินดีรับใช้ไม่ยากค่ะ แต่มึงอะเป็นคนใช้กู นั่งลงแดดเพอเจอร์อยู่ได้ โอ้ไม่ดุเลย นอนไม่ได้นอนบนพื้นอุ้ย อะไรของมึงเนี่ยขึ้นมาไหม เรานอนพื้นไม่ได้เบาะมันแข็ง เรานอนไม่หลับ มึงสูงส่งมาจากไหนวะ มึงไม่ต้องไปอินกับไอ้ตั้มมากก็ได้นะเว้ยมึงนอนข้างล่างเลย เราไม่ลง เราจะนอนบนเตียง มึงนอนไม่ได้ กูใช้พื้นที่เยอะ กูนอนดิ้น ตีนก่ายไปก่ายมาเดี๋ยวก่ายเข้าหน้ามึง โอ้โหเหตุผลเยอะมาก คุณนอนนิ่งนักใช่ไหมงั้นก็ลงไปนอนบนพื้นสิ นอนบนพื้นนะ คุณจะนอนท่าไหนก็ได้ ตีลังกายยังได้เลย คนตีนเหรอ ลงไป ไม่ ลงไป ไม่ลง ลงไป ไม่ลง ลง ไม่ลง ลง ไม่ เอ้ย ลง ไม่ มึงไม่ลงใช่ไหมอุ๊ยมึงไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงใช่ไหมไม่ลงใช่ไหมไม่ได้ทำอะไร ตายแล้วลงท่านี้ไม่เหมาะ มึงต่อต้านหนักใช่ไหม อะ ไอ้พวกต่อต้านเนี่ยต้องเจอดี แบบใด แบบใดพี่อย่าแพ้เสียงในหัวได้ปะอุ้ย ไอ้กู สมหน้า นอนข้างบนไปเลยนอนข้างล่างก็ได้ นักเพลงอ่ะเขาให้คุณมาดูแลเรา คุณเสียสละให้เราอ่ะ ถูกละ มึงอย่าเอาความป่วยของมึงมาขู่เลย มันทุเรศ เราไม่ได้ขู่เรา comfortable แบบนี้ แต่กูไม่เทเบิลเบิลกับมึงเว้ย กูจะรีบทำให้มึงจำได้ไวๆว่ามึงเป็นใคร ไกลเกิน กูจะได้หมดภาระ EP หนึ่ง สักที EP หนึ่งได้ข้าว วัยรุ่นเซ็งเว้ยแม่ง อ่ะวันแรกเนาะ EP หนึ่งก็อย่างเงี้ยแหละยังกัดกันอยู่ ยังไม่โรแมนติกอะไรมากเท่าไหร่ มีคู่นี้เขานำไปก่อนละนะคู่วุฒิกับตัวของคุณเพลงเขาอะทิชากร วันเนี้ยกูต้องพามึงไปทำอะไรเยอะแยะเลย นี่ต้องกางเกงในให้คุณด้วยเหรอ ดิ เราจะฟ้องนักเพลงว่าคุณอ่ะ ส่งมารีหัวหน้า มึงจะเอาใช่ไหม กูจะไม่ทนกับมึงแล้ว เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่ มึงเป็นใคร พ่อแม่กูเหรอ หรือมึงเป็นเมียกู คุณพาเราไปที่ชายหาดที่เจอเราได้ไหมเผื่อเราจะจำอะไรขึ้นมาได้ นี่ โอ๊ย คุณจะทำอะไรอ่ะ สาธิตให้มึงดูไงจำได้เราเป็นใคร อ่ะ EP หนึ่งนะครับผมก็ยังกรุบกริบยังเบาๆนะเป็นการแนะนำตัวละครละกันให้เรารู้จักตัวละครเขายังไม่ได้ว่าอะไรมากยังเป็นการตีกันอยู่ยังซึนใส่กันอยู่นะฮะแต่มันก็พอจะเห็นคาดลาดเราแล้วแหละว่าตัวละครทั้งสองตัวละครเนี่ยชอบผู้ชายเนาะมาตั้งแต่ตัวละครอย่างลาวาเนาะตอนที่เที่ยวในผับเนี่ยเขาก็แบบว่าชนแก้วกับผู้ชายส่งสายตามาให้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับผมแล้วก็เข้าไปชนแก้วกันแล้วก็เกือบจะมีอะไรละเกือบจะได้ดิวและ
ก็ดันไปเจอคนทำร้ายกันในผับมาก่อนเลยมีเรื่องชกต่อยกันนะแล้วก็ไปอยู่ในห้องขังสุดท้ายแม่ต้องไปช่วยออกมานะฮะโอเคขณะที่ตัวของเดวินนะฮะผมจะเห็นว่าเรื่องที่เขาย้อนความทรงจำได้คือเรื่องถือว่าเล่าเร็วมากและเล่าเฉลยเร็วมากนะหมายความว่าที่ดาวินจมน้ำไปเนี่ยและดาวินเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนกับเห็นภาพทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาในช่วงที่ผ่านมามันทำให้เห็นว่าตัวของดาวินเองเนี่ยตัวเขาอ่ะก็เป็นเกย์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ชอบผู้ชายเหมือนกันมันจะมีเสียงที่เหมือนกับว่าพ่อแม่รู้พ่อไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเจ้าชายต่อไปได้ยังไงก็เป็นเจ้าชายที่ชอบผู้ชายเหมือนกันไงก็จะเป็นพระราชาที่ชอบผู้ชายหรออะไรเงี้ยคือมันมีแต่คำถามในหัวเขานะฮะว่าจะยังไงแล้วพ่อก็ได้มากดดันว่าตัวเขาเองต้องรับตำแหน่งรัชทายาทคนต่อไปซึ่งเราจะเห็นว่าตอนที่เขาหนีออกมาเนี่ยเขาจะมีวิกเตอร์เนาะนำแสดงโดยน้องทีเนาะเขาพาออกมาด้วยซึ่งวิกเตอร์เนี่ยเหมือนจะเป็นอาจจะเป็นคู่รักเขาก็ได้เนาะมีความแบบเอามือมาเกยกันมาจับมือกันนะในความทรงจำของเขาก็จะมีความเป็นแบบเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของความรักก็ได้แต่อย่าลืมว่าพ่อวิกเตอร์คือทหารนะใส่ชุดทหารหรือเหมือนพ่อวิกเตอร์จะไม่โอเคกับการที่พระราชากำลังจะแต่งตั้งนะครับผมให้ตัวดาวินเองเป็นองค์รัชทายาทหมายความว่ารายการที่ไม่โอเคพยายามจะเชียร์ว่าให้ทำนู่นทำนี่ก่อนเนี่ยหมายความว่าทหารเองก็จะไม่ได้หวังดีต่อราชวงศ์ขนาดนั้นหรือหวังดีต่อบ้านของพ่อแม่ดาวินขนาดนั้นหรือเปล่าเรากำลังคิดว่านี่ดูตัวช่วงนี้ดูหนังเกี่ยวกับอย่างนี้ฮะย้อนเวลาไม่ใช่ย้อนเวลาหมายความว่าอดีตเยอะพีเรียดหน่อยประมาณนึงมันก็จะมีความแบบราชวงศ์อะไรอย่างนี้ใช่ปะซึ่งมันก็มีโอกาสมากๆที่ตัวทหารเนี่ยมันจะยึดอำนาจเองแล้วก็ให้ทหารปกครองหรือเปล่าไม่แน่ใจมันทำให้ตัวของตอนนี้ผ่านมา7 วันแล้วยังไม่มีใครมาช่วยดาวินเลยเพราะว่าที่บ้านเมืองตัวเองก็ยังวุ่นวายหรือเปล่าหนีพี่สาวออกมานะครับผมแล้วก็มาท่องเที่ยวจุดตรงนี้แต่บอกเลยนะวังเขาขึ้นโจรขึ้นง่ายมากคือนั่งคุยกันอยู่ตรงพุ่มไม้หลายนาทีมากไอตัวยามอะไรมองไม่เห็นเลยฉันงงนั่นแหละฮะก็คือพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าตัวละครเป็นเกย์แต่ตอนเนี้ยตัวละครเนี่ยไม่รู้และความจำเสื่อมและพอมาเจอกับลาวาซึ่งลาวาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นไทป์ไหนชอบผู้ชายชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติเขารู้ว่าอนาคตนะเหมือนว่าอนาคตนะลาวารู้ว่าคนนี้คือเจ้าชายจริงๆลาวาจะยอมบอกความจริงเขาไหมว่าคือคุณคือเจ้าชายหรืออยู่ดีๆตัวของดาวินเนี่ยจะจำขึ้นมาได้เองดาวินเมื่อกี้จะพูดว่าเวฟเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเวฟแล้วนะในชื่อในแบบว่าที่เขายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองชื่ออะไรถ้าดาวินเขาจำขึ้นมาได้เองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายแล้วก็ลงตัวเพราะดาวินจะรู้ตัวเองชอบผู้ชายไงแต่ถ้าดาวินยังจำไม่ได้เงี้ยเรารู้สึกว่าตัวของเมื่อถึงวันที่รักกันแล้วตัวของลาวาจะรู้สึกเสียใจและถ้าสมมติลาวารู้ความจริงก่อนนะลาวาจะอมทุกข์มากเพราะรู้สึกว่าถ้าฉันบอกความจริงไปว่าเขาเป็นเจ้าชายฉันต้องเสียเขาไปแล้วความรักของเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยความรักมันต่างกันมากอะไรเงี้ยเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่มันน่าจะเป็นปมในอนาคตหรือเป็นประเด็นในอนาคตได้ว่าทำให้เรื่องมันกลายเป็นแทนที่จะให้ตัวละครหรือความทรงจำได้เร็วขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าการเป็นการยื้อให้เขาจำได้ช้าลงเพราะว่าถ้าเขาจำได้เร็วขึ้นเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วและอยู่กับเราอีกแล้วมันอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวซึ่งเรื่องพยายามจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลาวาพยายามจะโทษคนอื่นว่าแม่เห็นแก่ตัวมันแต่งงานใหม่คุณก็เห็นแก่ตัวคิดแค่เรื่องของว่าพ่อใหม่ก็คิดแต่เรื่องของการดำรงตำแหน่งนะการเมืองอะไรก็ว่าไปถูกไหมมันเหมือนกับทุกเขาไปว่าคนอื่นหมดเลยว่าคิดแต่เรื่องตัวเองแต่จริงๆแล้วเขาก็คิดเรื่องของตัวเองเหมือนกันเยอะซะด้วยไม่อยากจะสนใจอยากจะมารับผิดชอบทำไมฉันต้องดูแลตัวนี้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะฮะฉันต้องดูแลเพิ่มก็ต้องขอเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าท้ายที่สุดมันทำให้ตัวละครตัวนี้เราได้ตกผลึกอะไรบางอย่างในตอนท้ายเนาะว่าสุดท้ายแล้วการที่คุณเลือกที่จะบอกหรือไม่บอกแต่ว่าทุกครั้งที่คุณทำไปมันอาจจะกลายเป็นการห่วงตัวเองก็ได้ห่วงความสุขตัวเองก็ได้แล้วว่าตรงนี้คือแบบมันน่าจะมาเป็นประเด็นได้และมากกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นไปได้เรื่องของการที่ทำยังไงให้เขากลับมาความทรงจำได้เหมือนเดิมกลับมารู้เรื่องเหมือนเดิมอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันแบบมันจำไม่ได้เลยมันคือมันเป็นความจำคือเป็นแบบศูนย์นะแต่ทีนี้มาเที่ยวกับใครและโดนใครทำร้ายคนที่บอกว่ารู้ความลับว่าเธอจะหนีเที่ยวนะก็คือวิกเตอร์คนเดียวถูกปะเรารู้สึกว่าวิกเตอร์เป็นตัวร้ายหรือไม่ก็พ่อวิกเตอร์นั่นแหละเป็นตัวร้ายต้องรอดูว่ายังไงนะผมแต่พูดถึงความสัมพันธ์ดีกว่า EP นี้พูดถึงการเปิดตัวละครอย่างวุฒนะแล้วก็เพลงเนาะเพลงเป็นแบบผู้ใหญ่เป็นเหมือนกับในหัวแล้วกันในบนเกาะนี้คิดว่าเขาในจากตัวอย่างมันเขาจะต้อง
ไปสมัครการเมืองหรือสมัครเกี่ยวกับงานด้านการเมืองเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคลีนบอร์ดตัวเองให้มากๆแต่เหมือนก็จะคลีนไม่ได้นะมันก็เลยกลายว่าตัวเขาไม่ยังมีความแบบไม่มีค่อยมีภาษีในเกาะแห่งนี้เลยกันที่จะแบบว่ามีคนมาเลือกเขาเลยพยายามจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แต่ภาพลักษณ์ที่ดีบนเกาะนี้ก็คือการเป็นแบบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แต่หาภาพลักษณ์ของคุณจะเสียได้ก็ต่อเมื่อคุณน่ะดันไปคบคนที่เหมือนแบบเป็นเกย์ไงเป็นเกย์ด้วยกันอย่างเงี้ยทำให้คนในเกาะไม่เข้าใจแล้วก็ภาพลักษณ์เสียก็ได้ทำให้ต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆจริงๆเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะมันก็เลยน่าสงสารนิดนึงว่าครูเพลงกับหมอวุฒิเนี่ยจะทำยังไงต่อไปแล้วหมอวุฒิก็เหมือนกับว่าพ่อก็เป็นคนใหญ่เป็นอาจารย์เป็นผอ.โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบมีหน้าค่าตาของแฟนของเรานู่นนี่นั่นเข้าไปอีกแต่ถือว่าม่อนเล่นได้ดีเนาะออกมาโมเมนต์เล็กๆน่ารักเลยแบบโมเมนต์เดียวเลยแบบจิ๊ดๆแต่ก็น่ารักดีความรู้สึกคือม่อนเป็นคนตัวเล็กกว่าน้องริวนะแล้วพอมาเล่นในบทนี้เนี่ยเพลงอ่ะคือเขาทำให้เพลงดูตัวใหญ่กว่าริวได้อ่ะดูให้เพลงดูตัวใหญ่กว่าวุฒิได้เพราะวุฒิเล่นแบบตัวน้อยส่วนตัวเพลงก็ดูแบบมาชัวร์มากแบบโหดูดีมากดูผู้ใหญ่มากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบมันทำให้เห็นถึงความต่างของทั้งสองคนอยู่แต่ก็ทำให้เห็นว่าเคมีใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นจาก GMTV นะแบบม่อนกับริวน่ารักดีนะฮะโอเคอีกเคมีหนึ่งก็คือยังตีกันอยู่เลยนะฮะนางพยาบาลนะครับผมกระแตนะฮะกับคุณตั้มนะฮะบอกว่าเป็นพับพี่เลี้ยงละกันพับพี่เลี้ยงของคุณลาวานั่นเองโอเคอ่ะมันเรื่องราวมาถูกเซตมาแบบนี้แล้วก็ตัวลาวาเองก็ต้องแบ่งที่นอนนะครับผมให้กับตัวดาวินแล้วตอนนี้ดาวินขึ้นนอนเตียงละEP หน้าเดี๋ยวคนจะมีทะเลาะอะไรกันอีกแหละจนกว่ามันถึงจุดพอใจของตัวเองโอเคก็เดี๋ยวรอดูเขาบอกว่าพี่โจบอกว่า EP 3ตั้งแต่ EP 3ไปหวานมากๆมัน EP หน้าอาจจะยังมีความขมอยู่นิดหน่อยแต่รอ EP 3แล้วกันมันจะแบบหวานสุดๆไปเลยโอเคอ่ะประมาณนี้ครับติดตามต่อในสัปดาห์หน้าว่าเดี๋ยวคงต้องมีเรื่องราวให้เราต้องเดาหรือถกกันอีกเยอะเพราะภาพที่มันตัดมามันแบบโหมันตัดไวมากมันตัดสลับมากแต่นั่นแหละประเด็นหลักๆคือทุกคนในบ้านรู้ว่าเป็น LGBT หรือเป็นเกย์นะครับผมแล้วก็จะมีการที่เหมือนกับแบบแอบหนีมานะแล้วก็ต้องการจะเป็นรัชทายาทนะฮะและท้ายที่สุดคือตอบคำถามใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ EP 1นั่นคือเมื่อถึงวันที่เขาต้องประกาศว่าตัวเองเป็นเจ้าชายเจ้าชายคนนี้จะคบคนทั่วไปได้หรือเปล่าซึ่งในระเบียบที่เขาพูดมันก็ทำได้แล้วมากกว่านั้นก็คือว่าก็อาจจะคบผู้ชายก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเพศอื่นอะไรเงี้ยหรือเพศแบบเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายอะไรในอนาคตแหละเพราะภาพมันตัดไปค่อนข้างจะเร็วอยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกันฮะว่าจะให้ความเห็นยังไงต่อไปโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จุดที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย